แม่น้ำไนล์เส้นเลือดใหญ่แห่งอียิปต์ที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมอันยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนานกว่า 5,000 ปีไม่เพียงแต่เป็นแหล่งน้ำสำคัญแต่ยังเป็นแหล่งกำเนิดความเชื่อวิถีชีวิตและนวัตกรรมอันล้ำสมัยจากอารยธรรมโบราณถ่ายทอดผ่านพีระมิดอันตระการตาอันนำไปสู่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าอารยธรรมอียิปต์โบราณได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้โลกปัจจุบันเราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสัมผัสความมหัศจรรย์แห่งแม่น้ำไนล์และเรียนรู้พร้อมกันว่าเพราะเหตุใดอารยธรรมอียิปต์โบราณจึงได้ชื่อว่าเป็นของขวัญจากแม่น้ำไนล์ 1. แม่น้ำไนล์ก่อกำเนิดอาณาจักรอียิปต์โบราณแม่น้ำไนล์ไม่เพียงแต่เป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญแต่ยังเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตของผู้คนในอียิปต์โบราณน้ำของแม่น้ำไนล์ที่ล้นเข้าท่วมพื้นที่เพาะปลูกทุกๆปีนำพาตะกอนอันอุดมสมบูรณ์มาสู่พื้นที่เพาะปลูกทำให้อียิปต์กลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของภูมิภาคชาวอียิปต์โบราณเรียกแผ่นดินของตนว่าเคเมตหรือดินแดนสีดำอันหมายถึงดินโคลนอุดมสมบูรณ์ที่ทับถมริมฝั่งแม่น้ำความอุดมสมบูรณ์นี้ทำให้เกิดการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาเป็นชุมชนขนาดใหญ่นำไปสู่การรวมตัวกันเป็นอาณาจักรและมีความเป็นเอกภาพในที่สุดแม่น้ำไนล์จึงไม่เพียงแต่หล่อเลี้ยงผู้คนแต่ยังหล่อหลอมจิตวิญญาณของชาวอียิปต์โบราณก่อเกิดเป็นความเชื่อและพิธีกรรมมากมายที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำสายนี้ 2. พีระมิดและความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นที่สุดของอียิปต์โบราณคือพีระมิดซึ่งไม่เพียงแต่เป็นสุสานของฟาโรห์แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายอันลึกซึ้งพีระมิดแห่งกิซ่าโดยเฉพาะมหาพีระมิดของฟาโรห์คูฟูนับเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกโบราณที่ยังคงตั้งตระหง่านมาจนถึงปัจจุบันการสร้างพีระมิดเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ทางวิศวกรรมและการจัดการอย่างสูงก้อนหินแต่ละก้อนถูกตัดอย่างแม่นยำและขนย้ายมาเพื่อให้สามารถวางซ้อนกันได้อย่างสมบูรณ์แบบภายในพีระมิดมีระบบทางเดินและห้องโถงซับซ้อนออกแบบมาเพื่อปกป้องร่างของฟาโรห์และสมบัติที่ฝังเอาไว้แม่น้ำไนล์มีบทบาทสำคัญในการสร้างพีระมิดโดยเฉพาะในด้านการขนส่งวัสดุก่อสร้างอีกทั้งในสมัยโบราณแม่น้ำไนล์ไหลมาถึงบริเวณใกล้กับพื้นที่ก่อสร้างพีระมิดทำให้สามารถขนส่งหินขนาดใหญ่จากแหล่งหินที่อยู่ห่างออกไปได้สะดวกนอกจากนี้ในช่วงน้ำท่วมประจำปีพื้นที่รอบๆพีระมิดจะกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ทำให้ภาพสะท้อนของพีระมิดปรากฏบนผิวน้ำสร้างทัศนียภาพที่งดงามและความหมายทางจิตวิญญาณความเชื่อมโยงระหว่างพีระมิดกับแม่น้ำไนล์ยังสะท้อนผ่านความเชื่อทางศาสนาของชาวอียิปต์โบราณพวกเขาเชื่อว่าฟาโรห์จะต้องเดินทางไปยังโลกหลังความตายโดยใช้เรือดังนั้นการสร้างพีระมิดใกล้กับแม่น้ำไนล์จึงมีความสำคัญทั้งในแง่ของการก่อสร้างและความเชื่อทางจิตวิญญาณทำให้แม่น้ำไนล์และพีระมิดเป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงระหว่างโลกของคนเป็นและโลกหลังความตายอย่างไม่อาจแยกออกจากกัน 3. บันทึกของเมเรอร์หลักฐานการสร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาวงการวรรณคดีมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เมื่อมีการค้นพบบันทึกลับฉบับพิเศษจากอดีตนั่นคือบันทึกบนกระดาษปาปิรุสของเมเรอร์ซึ่งเปรียบเสมือนไดอารี่ส่วนตัวของผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่าเอกสารโบราณอายุ 4,500 ปีนี้ไม่ใช่แค่กระดาษเก่าๆธรรมดาแต่เป็นเสมือนคู่มือการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เผยความลับว่าชาวอียิปต์โบราณสร้างพีระมิดขึ้นมาได้อย่างไรเมเรอร์บันทึกรายละเอียดเอาไว้อย่างครบถ้วนราวกับว่าเขารู้ว่าอีกหลายพันปีต่อมาจะมีคนมาอ่านบันทึกของเขาที่น่าทึ่งก็คือบันทึกนี้เผยให้เห็นว่าการสร้างพีระมิดเป็นโครงการขนส่งทางน้ำขนาดใหญ่หินคุณภาพดีที่ใช้สร้างพีระมิดถูกขนส่งมาจากเหมืองที่อยู่ห่างออกไปถึง15ไมล์หรือราว24กิโลเมตรผ่านมาทางแม่น้ำไนล์และที่น่าอัศจรรย์คือการขนส่งนี้ใช้เวลาเพียงวันเดียวเท่านั้นบันทึกของเมเรอร์ไม่เพียงแต่ไขปริศนาการสร้างพีระมิดแต่ก็ยังยืนยันว่าแม่น้ำไนล์คือเส้นเลือดใหญ่ของอียิปต์โบราณที่ไม่เพียงหล่อเลี้ยงชีวิตแต่ยังเป็นเส้นทางสำคัญในการสร้างอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ทำให้เราต้องยอมรับว่าชาวอียิปต์โบราณไม่ได้เป็นเพียงแค่วิศวกรที่มีฝีมือในการก่อสร้างที่เก่งกาจแต่พวกเขายังพัฒนารูปแบบการขนส่งที่ชาญฉลาดขึ้นมาอีกด้วย 4. วิถีชีวิตของคนงานสร้างพีระมิดการสร้างพีระมิดไม่ใช่เพียงแค่งานก่อสร้างแต่เป็นการสร้างสังคมขนาดใหญ่
การขุดค้นทางวรรณคดีเผยให้เห็นว่าคนงานที่สร้างพีระมิดไม่ใช่ทาสแต่เป็นแรงงานที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีพวกเขาอาศัยอยู่ในชุมชนที่มีการจัดระเบียบมีอาหารการกินที่ดีและได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยอาหารของคนงานคือขนมปังและเบียร์ซึ่งเป็นอาหารหลักของชาวอียิปต์โบราณการค้นพบกระดูกสัตว์จำนวนมากในบริเวณที่พักคนงานแสดงให้เห็นว่าพวกเขาได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอนอกจากนี้ยังพบหลักฐานของการผลิตอาหารในปริมาณมากเช่นแม่พิมพ์ขนมปังขนาดใหญ่ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการจัดการด้านอาหารอย่างเป็นระบบแน่นอนว่าหากไม่มีแม่น้ำไนล์พื้นที่เกษตรกรรมที่เป็นแหล่งที่มาของอาหารการกินของคนงานเหล่านี้ก็คงร่อยหรอดังนั้นการผลิตอาหารในปริมาณมากเพื่อหล่อเลี้ยงผู้คนจำนวนมากเป็นระยะเวลานานต่อเนื่องจนกว่าพีระมิดจะแล้วเสร็จแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์อย่างมากของพื้นที่โดยรอบรวมไปถึงสุขอนามัยน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคการประมงและการค้าทั้งยังส่งเสริมจิตวิญญาณและความเชื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เหล่าแรงงานได้เป็นอย่างดีแสดงให้เห็นว่าทั้งหมดนี้เป็นของขวัญจากแม่น้ำไนล์อย่างแท้จริงตามที่ชาวอียิปต์ยึดถือเสมอมา 5. ความก้าวหน้าของอารยธรรมอียิปต์โบราณนอกเหนือจากความสามารถในการก่อสร้างชาวอียิปต์โบราณยังมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่น่าทึ่งโดยมีแม่น้ำไนล์เป็นแรงบันดาลใจและเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาพวกเขาคิดค้นปฏิทินที่แม่นยำโดยแบ่งปีออกเป็น365วันซึ่งใกล้เคียงกับปฏิทินที่เราใช้ในปัจจุบันซึ่งการคำนวณนี้มีพื้นฐานมาจากการสังเกตระดับน้ำที่ท่วมเป็นประจำทุกปีของแม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่กำหนดวงจรชีวิตของชาวอียิปต์โบราณในด้านการแพทย์ชาวอียิปต์โบราณมีความรู้เกี่ยวกับการรักษาโรคและการผ่าตัดที่ก้าวหน้ามีหลักฐานของตำรับยาหลายขนาดที่ได้มาจากพืชสมุนไพรที่เติบโตริมฝั่งแม่น้ำไนล์นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเครื่องมือทางดาราศาสตร์เช่นนาฬิกาน้ำที่ช่วยในการคำนวณเวลาอย่างแม่นยำซึ่งใช้หลักการการไหลของน้ำสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งในธรรมชาติของน้ำที่ได้จากการศึกษาแม่น้ำไนล์ที่วิหารคานักมีการค้นพบนาฬิกาน้ำโบราณที่ใช้หลักการการไหลของน้ำในการบอกเวลาโดยเฉพาะในยามค่ำคืนเมื่อไม่สามารถใช้นาฬิกาแดดได้นวัตกรรมนี้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งในเรื่องของการเคลื่อนที่ของน้ำและการประยุกต์ใช้ความรู้นี้ในชีวิตประจำวันนอกจากนี้การศึกษาดาราศาสตร์ของชาวอียิปต์โบราณยังเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับแม่น้ำไนล์พวกเขาสังเกตว่าการปรากฏตัวของดาวซิริอุสบนท้องฟ้าตรงกับช่วงเวลาที่แม่น้ำไนล์เริ่มท่วมนำไปสู่การพัฒนาปฏิทินที่แม่นยำและการคาดการณ์ฤดูกาลเพาะปลูก 6. อิทธิพลของอารยธรรมอียิปต์โบราณต่อโลกปัจจุบันอารยธรรมอียิปต์โบราณได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้โลกปัจจุบันในหลายด้านระบบการเขียนมีการพัฒนาจนกลายเป็นตัวอักษรที่เราใช้ในปัจจุบันความรู้ทางคณิตศาสตร์และเรขาคณิตของชาวอียิปต์ยังคงเป็นพื้นฐานสำคัญในการศึกษาวิชาต่างๆเชื่อมโยงไปถึงงานด้านสถาปัตยกรรมเทคนิคการก่อสร้างของชาวอียิปต์โบราณยังคงเป็นที่น่าทึ่งและชวนให้ศึกษาอีกทั้งแนวคิดเรื่องของการรักษาสภาพศพด้วยการทำมัมมี่ได้นำไปสู่การพัฒนาเทคนิคการรักษาศพในปัจจุบันอารยธรรมอียิปต์โบราณยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยภาพยนตร์วรรณกรรมและแฟชั่นจำนวนมากได้รับอิทธิพลจากความงดงามและความลึกลับของอียิปต์โบราณการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในอียิปต์ยังคงดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมโบราณแห่งนี้ปัจจุบันแม่น้ำไนล์ยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประเทศอียิปต์และภูมิภาคโดยรอบหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนกว่า100ล้านคนโดยประชากรอียิปต์เกือบทั้งหมดตั้งรกรากอาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ซึ่งแม่น้ำสายนี้ยังคงเป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับการเกษตรการอุปโภคบริโภคและการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำนอกจากนี้แม่น้ำไนล์ยังเป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญโดยเฉพาะการท่องเที่ยวทางน้ำที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับประเทศการล่องเรือในแม่น้ำไนล์เพื่อชมโบราณสถานริมฝั่งยังคงเป็นกิจกรรมยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก